เรนูนาฮิเรของถ้าเป็นของเรายังไงก็ต้องเป็นของเราวันยังค่ำอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนร่วมให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับหลังจากที่สบายช่วยชาวบ้านไล่ปอบออกไปได้สบายก็กลายเป็นหมอผีไปโดยปริยายไม่ว่าใครจะผีเข้าผีกวนเกี่ยวกับผีทุกคนต้องคิดถึงสบายเป็นคนแรกและสบายก็สามารถช่วยได้ทุกครั้งทำให้ชื่อเสียงของสบายโจดขานไปทั่วหมู่บ้านและใกล้ไกลคืนนี้ขณะที่สบายกำลังนั่งทำกรรมฐานตามที่หลวงตาสอนสั่งเธอได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาช้าๆเธอนั่งหลับตาภาวนาและหูของเธอก็ยังได้ยินและเสียงเดินก็หยุดเดินสบายรู้ทันทีว่าหยุดเดินอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้ายเพราะสบายกำหนดเขตปลอดภัยของตัวเองในเรือนชานไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คิดไม่ดีมาไม่ดีจะไม่สามารถขึ้นมาบนเรือนชานของเธอได้การกำหนดเขตอาคมสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองหลวงตาเป็นคนสอนเธอตั้งแต่พ่อหายเข้าป่าไม่กลับมาปีก่อนหลวงตาก็สั่งให้ไอ้เข้มเด็กวัดหนุ่มลูกศิษย์ของท่านซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของสบายพาเธอลงไปหาและสอนวิทยาคมสอนกรรมฐานให้และคาถาอาคมของพ่อที่สบายเรียนมาไม่มากก็พลอยเข้มขลังขึ้นมาตามพลังจิตของเธอของที่พ่อทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าก็ยังมีอีก3 กล่องเล็กตั้งซ้อนกันอยู่แต่สบายไม่เคยเปิดดูและไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรสบายไม่สนใจนั่งหลับตาภาวนาต่อแต่แล้วก็มีเสียงเรียกเธอขึ้นมาว่าสบายสบายสบายออกมาสบายออกจากกรรมฐานลืมตาขึ้นนั่งฟังอยู่นิ่งๆสบายสบายสบายออกมาเสียงนั้นดังขึ้นอีกสบายจึงตะโกนถามออกไปว่าเธอเป็นใครมีธุระอะไรกับฉันดึกดื่นขนาดนี้มึงออกมาอีสบายนายกูต้องการตัวมึงนายของมึงเป็นใครกันสบายถามเสียงนั้นก็ตะคอกออกมาอีกว่าออกมาไปกับกูถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวเมื่อได้ยินสบายเดินไปหยิบย่ามสะพายเฉียงไหล่พนมมือบริกรรมคาถาป้องกันตัวเสกเป่าตามเนื้อตัวของตัวเองและยกมือขึ้นลูบหัวตามที่หลวงตาสอนสั่งไว้และมีสติตั้งมั่นเปิดประตูออกมานอกฌานทันทีสิ่งที่สบายเห็นคือผู้หญิงตัวดำเหมือนโดนไฟไหม้ไปทั้งตัวยืนจ้องมาทางเธอดวงตาเป็นสีแดงก่ำด้วยความประสงค์ร้ายกลับไปซะเถอะอย่ามายุ่งกับฉันอยู่ใครอยู่มันสบายพูดขึ้นด้วยเสียงปกติมึงจะลองดีกับกูใช่ไหมได้พูดจบนางผีตัวดำก็ยืดมือยาวออกไปข้างๆโอบเรือนหวังจะพังให้พินาศแต่แล้วมันก็ต้องร้องเสียงหลงมันไม่สามารถแตะต้องเรือนของสบายได้
มันกระเด็นตกลงไปกองอยู่หน้าบันไดร้องโอดโอยอยู่ครู่แล้วลุกขึ้นมาเป่าลมออกจากปากของมันพลันนั้นรอบๆเรือนของสบายก็เกิดลมพายุหมุนอย่างรุนแรงเสียงไม้เอนลู่ไปตามลมสนั่นหวั่นไหวต้นไม้ต้นเล็กเริ่มล้มระเนระนาดกราดเกลื่อนเสียงลมกระทบที่ฝาเรือนดังโครมโครมสบายยืนต้านลมแรงมองฝ่าออกไปหาผีสาวตนนั้นหยุดนะฉันบอกให้หยุดสับใบตะโกนขึ้น มันหัวเราะอย่างผู้มีชัยสบายล้วงมือเข้าไปในย่ามดึงห่อข้าวสารเสกขึ้นมาบริกรรมคาถาเสกเป่าด้วยสมาธิและจิตใจอันแกล้วกล้าข้าวสารเสกนี้จึงมีฤทธายิ่งนักเมื่อเธอหว่านออกไปเกิดเป็นแสงสีเหลืองเรืองรองไปหมดเมื่อโดนตัวนางผีมันก็ลงไปนอนดิ้นครวญครางทรมานอย่างแสนสาหัสเลยครับสายลมเงียบสงบลงทันทีมีแต่เสียงโหยหวนอันเจ็บปวดทรมานชวนหน้าสังเวชยิ่งนักพอแล้วพอแล้วฉันยอมแล้วฉันโดนบังคับมาเจ้านายแกเป็นใครมันไม่ตอบถ้าไม่ตอบก็จะปล่อยให้มอดไหม้ตายไปนะพูดจบสบายก็หมุนตัวกลับจะเดินเข้าเรือนมันเป็นหมอผีฝั่งโน้นมันอยากได้ตัวเธอมันส่งข้ามาโอ้ยยอมแล้วสบายเดินมาตรงหน้าบันไดบริกรรมคาถาคลายมนต์แสงสีเหลืองเรืองรองก็หายไปพร้อมกับข้าวสารทุกเมล็ดเมื่อมนต์คลายนางผีก็กลายร่างเป็นหญิงสาวชาวบ้านใส่เสื้อคอกระเช้าขาดผ้าถุงสีดำเก่าคล่ำคร่าสบายยืนดูด้วยความสมเพชและเมื่อนางผีเงยหน้าขึ้นมามองสบายก็ต้องยืนตะลึงจ้องหน้าไม่วางตาเหมือนคิดอะไรออกแล้วอุทานออกมาว่าพี่สีแพรนางผีสะดุ้งนิดแล้วจ้องหน้าสบายพูดออกมาว่าลูกสาวคนเดียวของพรานผีเหรอจ้ะพี่เป็นแบบนี้ได้ยังไงใครทำสบายถามโตขนาดนี้แล้วเหรอไม่เจอแค่ไม่กี่ปีโตเป็นสาวแล้วพูดจบนางผีก็มีน้ำตาไหลออกมาฉันจำได้แล้วเป็นเธอพูดจบมันก็หลั่งน้ำตาออกมาอีกย้อนไปเมื่อ8 ปีก่อนพ่อกับสบายอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับสีแพรและได้ไปขอความช่วยเหลือจากสีแพรเพราะต้องการเงินไปซื้อยามารักษายายของสบายสีแพรเป็นเพื่อนของพ่อตั้งแต่สมัยเด็กพอโตขึ้นก็หลงรักพรานผีครั้งหนึ่งเมื่อพรานผีหายเข้าป่าไปเป็นแรมปีพอออกมาก็อุ้มเด็กน้อยห่อด้วยผ้าสบายสีชมพูเข้มออกมาและเด็กน้อยคนนั้นก็คือสบายพรานผีไม่เคยเล่าเรื่องแม่ของสบายให้ใครฟังเลยและก็ไม่มีใครรู้ว่าแม่ของสบายเป็นใครรวมถึงตัวของสบายเองครับ
สีแพรจึงอกหักและช่วยเหลือกันในฐานะเพื่อนตลอดมาจนพรานผีย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยสบายวิ่งลงเรือนไปและเอื้อมมือไปหมายจะจับไหล่สีแพรอย่าไอ้หมอผีมันใช้อาคมควบคุมพี่ไว้มันบังคับให้ทำชั่วมากมายแล้วพ่อไปไหนเรื่องมันยาวพี่สบายตอบหนีไปสบายหนีไปนางผีพูดขึ้นพร้อมกับลุกขึ้นยืนและกำลังจะกลับไปแต่แล้วก็ต้องร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดเมื่อมีแส้หวายหวดมาที่หลังของเธอนางผีล้มลงไปกองกับพื้นดิ้นรนเจ็บปวดทุรนทุรายกูว่าแล้วมึงต้องทำงานไม่สำเร็จสบายมองไปที่เสียงนั้นเธอเห็นผู้ชายวัยกลางคนร่างกายใหญ่โตล่ำสันใส่ชุดโม่ห้อมสีดำทั้งตัวมีลูกประคำห้อยคอสะพายย่ามเฉียงไว้บนไหล่มันจ้องหน้าสบายแล้วพูดขึ้นว่าสวยกว่าคำร่ำลือเขาเสียอีกฮ่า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 ไปอยู่กับข้าจะเลี้ยงดูอย่างดีมันพูดขึ้นกับสบายเหมือนเป็นผู้เหนือกว่าท่านเป็นใครทำไมโหดร้ายแบบนี้ปล่อยพี่สีแพรไปเถอะไปเป็นเมียกูแล้วกูจะปล่อยมันไปทางใครทางมันเถอะจ้าอย่ายุ่งกับฉันเลยสบายตอบเสียงเรียบๆไอ้หมอผีมองหน้าสบายแล้วพูดว่าให้มันได้แบบนี้สิคนที่จะมาเป็นเมียกูต้องแบบนี้ มันล้วงมือเข้าไปในย่ามแล้วหยิบเอาขดเชือกเล็กๆเส้นเท่านิ้วก้อยยาวประมาณศอกโยนลงพื้นแล้วพูดว่าข้าจะทำให้เจ้ายอมเอง ฉับพลันนั้นเชือกที่ตกลงไปกับพื้นก็กลายเป็นอสุรกายงูตัวเท่าโคนขาหน้าตาเป็นงูแต่อัปลักษณ์เหลือจะกล่าวตัวสีดำสนิทดวงตาโปนแดงนูนโตโผล่พ้นหน้าเขี้ยวฟันเต็มปากยาวงงออกมาดูน่ากลัวยิ่งนักตามตัวมีแต่อักขระอาคมเป็นสีแดงวูบวาบวิ่งไปมาตามลำตัวอันยาวเกือบ3 เมตรของมันสบายถอยหลังไปก้าวหนึ่งแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะภาพที่เห็นมันสยดสยองเหลือเกินเมื่อเธอตั้งสติได้ก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบแส้หวายอาคมที่พันม้วนไว้ออกมาคลี่เป็นเส้นตรงตั้งจิตเสกเป่าคาถาอันเข้มขลังลงไปในแส้ของเธออสุรกายงูเลื้อยเข้ามาหาเธอหมายจะพันร่างของเธอแต่มันก็ผิดหวังเมื่อสบายหวดแส้ของเธอโดนตรงส่วนคอของมันอย่างจังเลยครับแส้ของสบายเป็นสีเหลืองนวลคมยิ่งกว่ามีดคอเจ้างูอสุรกายขาดกระเด็นกลายเป็นขดเชือกที่ขาดเป็น2 ท่อนกองอยู่กับพื้นทันทีหมอผีคำรามในลำคอกัดฟันแน่นแล้วพูดว่าไม่เลวงั้นเจอนี่มันล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหุ่นดินปั้นรูปผู้ชายพันด้วยด้ายหลายสียกขึ้นเสกเป่าคาถาหุ่นดินปั้นหายวับไปจากมือมาปรากฏต่อหน้าของสบาย
ร่างกายกำยำสูงใหญ่หน้าเหมือนปีศาจมาจากนรกถอดเสื้อใส่โจงกระเบนสีดำตามลำตัวมีลายอักขระจนมองไม่เห็นผิวหนังดูดำเมื่อมไปหมดตัวสูงราว2 เมตรได้สบายสะบัดไหวอาคมของเธอเข้าหามันทันทีแสงสีเหลืองของแส้เรืองรองเห็นชัดตอนกลางคืนแส้กระทบเข้าที่หน้าอกของมันอย่างจังเจ้าหุ่นผีตัวใหญ่ยืนนิ่งไม่สะทกสะท้านใดๆสบายเร่งบริกรรมคาถาแล้วหวดแส้ใส่มันอีกรอบแส้โดนเข้าที่ก้านคอของมันผลก็เป็นเหมือนเดิมคือมันยืนนิ่งสงบและเมื่อสบายหวดซ้ำไปอีกรอบที่3มันก็คว้าหมับจับแส้หวายอาคมของสบายไว้ทันทีแล้วกระชากอย่างแรงจนแส้หวายหลุดกระเด็นไปกองกับพื้นดินสบายรีบล้วงมือลงไปในย่ามแต่ยังไม่เร็วเท่าไอ้หุ่นผีตัวสูงใหญ่มันขวามือหมับเข้าที่ลำคอของสบายยกลอยขึ้นกับพื้นอย่างง่ายดายสบายเอามือน้อยๆของเธอพยายามแกะอุ้งมือใหญ่ยักษ์นั้นออกจากคอแต่มันไม่เป็นผลผีนางแพรพุ่งเข้ามาช่วยแต่ก็โดนมือข้างที่เหลือของไอ้หุ่นฟาดจนลอยไปนอนกองอยู่อีกด้านหนึ่งร้องครวญครางเจ็บปวดทรมานแล้วหายวับไปสบายเหลือบตาขึ้นมามองมันด้วยสายตาอันมีอำนาจมีแสงระยิบระยับจนมองเห็นได้ชัดหมอผีถึงกับหวาดหวั่นในสายตาของสบายที่มันมองเห็นพวกมึงกล้ารังแกคนสวยแบบกูเหรอมึงได้แสบสันแน่สบายพูดด้วยความยากลำบากพูดจบสบายยกมือขวาขึ้นมาแล้วแบออกลูกแม่สั่งสอนมันให้จำไปจนตายเมื่อสบายพูดจบก็มีแสงระยิบระยับขึ้นที่มือของเธอและลอยละล่องเป็นแสงสีขาวนวลตาไปรอบๆเธอกับไอ้หุ่นตัวโตนั่นแล้วแสงสีขาวนั้นก็ไปหยุดอยู่ข้างหลังของไอ้ตัวโตและสว่างขึ้นสว่างขึ้นปรากฏเป็นร่างของเด็กชายตัวจ้ำม่ำน่ารักแต่ในปากมีเขี้ยวงงออกมาเหมือนยักษ์ตัวสูงเท่ายอดไม้ถอดเสื้อมีสังวานทองระยิบระยับไขว้กัน2 ข้างใส่โจงกระเบนสั้นเลยหัวเข่าสีทองมีกำไลข้อมือและข้อเท้าหัวจุกมัดหุ้มด้วยทองคำระยิบระยับตาไปหมดกุมารยักษ์เอื้อมมือมาหาเจ้าหุ่นผียักษ์ใช้2 นิ้วคือนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ข้างขวาบีบหมับที่หัวเจ้าหุ่นผีแล้วบีบเบาๆแต่หัวเจ้าหุ่นผีแตกกระจายกลายร่างเป็นหุ่นดินหัวขาดร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นทันทีเลยครับสบายร่วงเซถลาลงไปเหมือนจะล้มเจ้าเด็กน้อยเอามือข้างซ้ายมาพยุงไว้แล้วพูดขึ้นว่าแม่จ๋าให้หนูกระทืบมันเลยไหมเอาตัวมันมาสบายสั่งเจ้ากุมารยักษ์เอื้อมมือไปทางหมอผีที่ทำท่าจะหนีไปอย่างลนลานแต่ช้าไปแล้วตัวมันเข้ามาอยู่ในอุ้งมือของเจ้ากุมารยักษ์เรียบร้อยแต่เจ้ากุมารยักษ์
ไม่ได้ยกขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนกำมันแล้วกดไว้ที่เดิมเด็ดหัวมันเลยนี่แม่สบายเดินมาหยุดยืนต่อหน้ามันแล้วสั่งแบบเฉียบขาดว่าปลดปล่อยพี่สีแพรได้ปล่อยข้าไปเถอะกุมารยักษ์เอามือออกจากมันให้มันเป็นอิสระเมื่อมันเป็นอิสระมันก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามและหยิบเอาห่อผ้าสีแดงแกะออกมาข้างในเป็นหนังหน้าผากของสีแพรมันร่ายบริกรรมคาถาแล้วโยนลงพื้นหนังหน้าผากนั้นก็ไหม้กลายเป็นจุลไปผีสีแพรก็ปรากฏต่อหน้าสบายยิ้มให้และหันไปมองทางหมอผีอย่างอาฆาตพี่ทางใครทางมันเถอะสบายพูดขึ้นสีแพรหันมาทางสบายจ้าสีแพรตอบจะไปไหนก็ไปเถอะสบายหันไปบอกหมอผีหมอผีวิ่งลนลานหายเข้าไปในป่าหลังบ้านสบายทันทีเมื่อจบเรื่องสบายแบมือขวาขึ้นมาแล้วบอกว่ากลับมาเจ้ากุมารยักษ์ก็กลายเป็นแสงสีขาวนวลลอยล่องมาที่ฝ่ามือของสบายแล้วหายวับไปสบายมองมาที่สีแพรแล้วพูดว่าอยู่กับข้านะพี่ข้าจะพาทำบุญจนกว่าพี่จะไปเกิดได้สีแพรมองหน้าสบายแล้วตอบว่าจ้าข้าจะช่วยดูบ้านป้องกันภัยอีกแรงหนึ่งอย่าลืมเล่าเรื่องพ่อให้พี่ฟังนะผีนางสีแพรพูดจบก็หายวับไปเลยครับสบายเดินขึ้นเรือนแล้วก็นั่งพับเพียบลงหลับตาภาวนาตามที่หลวงตาสอนสั่งและนิ่งลึกดิ่งสู่สมาธิไปด้วยความเป็นสุขท่านเคยฟังเรื่องราวแบบนี้ไหมครับคลิปหน้าสบายยังต้องเจออะไรอีกมากมายให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ